รอบนี้พี่ไปไม่ได้จริงๆต้องไปงานศพพ่อที่ต่างจังหวัดฝากหน่อยนะว่าแต่รอบนี้งานอะไรเหรอพี่หลักๆก็เฝ้าบ้านนั่นแหละแค่3 คืนเองมันเป็นบ้านเดี่ยวติดแม่น้ำยิ่งช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยถ้าน้ำมันขึ้นไม่มีคนเฝ้าของมันจะยุ่งแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเขามีจ้างไปอีกคนเป็นคนทำความสะอาดบ้านเป็นคนแถวนั้นด้วยน่าจะช่วยเรื่องบอกทางได้ลองติดต่อเขาตามเบอร์ที่จดไว้นะคุณเอกวัตรใช่ไหมคะใช่ครับผมเอกครับเป็นรุ่นน้องพี่ปูที่แนะนำงานมาให้ครับป้าชื่อป้าปอนะเป็นแม่บ้านของบ้านหลังนี้เข้ามาในบ้านก่อนป้าจะพาเดินดูบริเวณบ้านป้าปอพาเอกเดินทั่วบ้านจนกระทั่งมาสะดุดตากับห้องหนึ่งห้องนี้คืออะไรเหรอครับอ๋อนี่ห้องเก็บของอ่ะจ้ะไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกว่าแต่เจ้าของบ้านนี้เขาเป็นใครเหรอครับแล้วไปไหนทำไมไม่อยู่บ้านเลยครับเจ้าของบ้านไปทำธุระที่อเมริกาอีก 2-3 วันก็น่าจะกลับมีอะไรหรือเปล่าจ้ะหนูไม่มีอะไรแค่ถามเฉยๆครับกับข้าวขนมมีไว้ในครัวหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเช้ามืดป้าจะทำให้อีกถ้าอยากได้ข้าวของอะไรเพิ่มบอกในไลน์ได้เดี๋ยวป้าไปเซเว่นซื้อเข้ามาให้พรุ่งนี้บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เจ้าของคงรวยเอาเรื่องนะเนี่ยเอกใช้โอกาสนี้พยายามเปิดสมาร์ททีวีที่ห้องรับแขกหวังว่าจะต่อ Wi-Fi และเปิดเพลงคลอบรรยากาศบ้างเพลงถูกเปิดให้คลอไปทั้งบ้านเพราะยังไงซะก็ไม่มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีจนกระทั่งเสียงอะไรวะใครอยู่ข้างบนวะชั้น2ของบ้านมีเสียงเหมือนของบางอย่างหล่นเอกจึงเดินขึ้นไปดูที่ชั้น2นี้ประกอบด้วยห้องนอนเดียวที่ป้าปอเคยบอกไว้ว่าเป็นของลูกเจ้าของบ้านเอ้าอยู่ดีๆหนังสือมันหล่นลงมาได้ยังไงเนี่ยทันใดนั้นเสียงเพลงก็หยุดลงเอกจึงลงไปดูทันทีและพบว่าจอทีวีมืดสนิทเอ้าทีวีเป็นอะไรเนี่ยที่ห้องนอนชั้น3ระหว่างที่นอนอยู่นั้นเอกได้ยินเสียงเท้าวิ่งเล่นไปมาที่ชั้นล่างเสียงอะไรวะตนเองจึงลุกไปดูเพราะกลัวว่าจะมีสัตว์หรือโจรเข้าบ้านสายตาของเอกที่ง่วงนอนเพ่งมองที่ชั้นบันไดจนพบกับขาเด็กวิ่งผ่านไปมาเด็กที่ไหนมาวิ่งในบ้านนี้เนี่ยเสียงเท้าและเสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นวิ่งไปที่หลังบ้านเอกตามออกไปที่สวนหลังบ้านริมแม่น้ำช่วงตี 3นั้นหน้าขนลุกยิ่งนักเงียบสงบจนน่ากลัวเมื่อตามออกไปกลับไม่พบอะไรเขาได้แต่สงสัยและกลับเข้ามานอนต่อเด็กที่ไหนมาวิ่งเล่นในบ้านนี้เนี่ยทำสกปรกไปหมดเลยอย่าให้เจออีกนะเช้าวันต่อมาคืนแรกเป็นยังไงบ้างหลับสบายดีไหมที่นี่ก็ดีนะป้าแต่เมื่อคืนผมเจอเด็กที่ไหนไม่รู้มาวิ่งเล่นในบ้านอ่ะคงเป็นเด็กแถวนี้แหละหนูล็อกประตูหรือเปล่าคงงั้นมั้งครับผมอาจจะเดินดูไม่ทั่วเองเอกกลับมานั่งดูทีวีที่ห้องรับแขกจนกระทั่งสังเกตว่าป้าปอถือถาดกับข้าวไปตามทางเดินและเปิดเข้าไปในห้องเก็บของเอกเลือกที่จะแอบดูอยู่ห่างๆแต่ก็อดสงสัยไม่ได้เขาค่อยๆก้าวไปหาบานประตูห้องเก็บของแง้มนิดๆและเปิดออกช้าๆเสียงของประตูทำให้ป้าปอรู้ตัวว่าถูกตามมาออกไปนะบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับห้องนี้เข้าใจไหมเจ้าของบ้านเขาห้ามนั่นมันห้องอะไรอะป้าใครอยู่ในนั้นอะแล้วถือถาดข้าวเข้าไปทำไมก็ห้องเก็บของไงไม่ต้องถามอะไรให้มากหรอกอย่าวุ่นวายในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังยืนเถียงกันอยู่ๆเอกก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างลอยออกมาจากห้องกลิ่นอะไรครับเนี่ยป้าได้กลิ่นไหมฉุนมากเลยอะกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดน่ะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกคืนที่2เอกล็อกประตูบ้านและหน้าต่างอย่างดีคืนนี้เป็นคืนที่ฝนตกหนักมีเสียงฟ้าผ่าตลอดห้องนั้นมันมีอะไรกันนะ
ไมเขาถึงไม่ให้เราเข้าไปเฮ้ยเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ยลืมปิดหน้าต่างชั้นบนหรือเปล่าเอกรีบขึ้นไปหาที่มาของเสียงและพบกับหน้าต่างบานหนึ่งถูกเปิดทิ้งพับไปมาพร้อมกับลมแรงระหว่างที่เขากำลังจะเข้าไปปิดหน้าต่างสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาของเด็กอยู่หลังผ้าม่านหน้าต่างที่ปิดสนิทเด็กที่ไหนวะเอกเดินจ้ำและดึงม่านแรงเอกเริ่มตกใจกลัวแล้วปฏิปต่อเมื่อเขาหันหลังกลับไปพบเด็กคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังด้วยหน้าที่ยิ้มแย้มและหัวเราะขำอย่างสะใจที่แกล้งเอกได้ อย่าทำแบบนี้สิลูก เสียงหญิงสูงวัยปริศนาดังขึ้นกลางห้องและจู่ๆเด็กคนนั้นวิ่งหายไปเฮ้ยเสียงผู้หญิงมาจากไหนกันนะไหนป้าเขาบอกว่าเราอยู่คนเดียวไงเอกจึงโทรหาป้าปอแต่โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติดเอกตัดสินใจเดินกลับมาที่ห้องของตัวเองแต่ระหว่างนั้นกลับมีเสียงเพลงคลาสสิกหลอนๆดังขึ้นเอกรู้สึกถึงความผิดปกติจึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของเขาในระหว่างที่เอกวิ่งเสียงดนตรีคลาสสิกก็หายไปเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะชอบใจของเด็กดังขึ้นทั่วบ้านเมื่อเอกไปถึงห้องเขาได้หยิบโทรศัพท์โทรหารุ่นพี่ของเขาด้วยความร้อนรนเมื่อปลายสายกดรับปรากฏเป็นเสียงหัวเราะเดียวกันกับที่เอกได้ยินระหว่างที่วิ่งกลับมาที่ห้องเอกตกใจกับเสียงที่ปลายสายโทรศัพท์จึงตัดสินใจหนีออกมารอป้าป๋อหน้าบ้านจนถึงเช้าเอกเป็นอะไรลูกทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ขอโทษเรื่องที่ไม่ได้รับสายนะเมื่อวานแบตหมดนะป้าเมื่อคืนโคตรเฮี้ยนเลยผมโดนหนักมากไม่ได้นอนทั้งคืนเลยโดนอะไรลูกเจออะไรมาเกิดอะไรขึ้นผีสิป้าผีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาหลอกผมทั้งคืนเลยแถมยังมีผู้หญิงอีกนะผมไม่ได้นอนเลยผีที่ไหนกันพาป้าไปดูสิป้าอยู่มาตั้งนานไม่เคยเจอมาตามป้าเข้ามาในบ้านก่อนไหนเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ป้าฟังหน่อยสิก็เนี่ยป้าเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันดังขึ้นเองทั้งคืนเลยไหนจะเสียงหัวเราะของเด็กที่ไหนก็ไม่รู้หลอนผมตลอดทั้งคืนเลยครับมันเก่าแล้วลูกมันคงรวนแหละมั้งอย่าคิดมากหนูนั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อนละกันป้าขอตัวไปทำงานก่อนนะเข้าคืนที่3เอกปิดประตูหน้าต่างทุกบานและเปิดไฟทุกดวงในบ้านและเข้านอนในห้องแต่ทว่าระหว่างที่เอกกำลังนอนอยู่นั้นเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆบางอย่างลอยเข้ามาเขาจึงเดินไปที่ห้องเก็บของห้องนั้นเมื่อเขาถึงหน้าห้องและกำลังเอื้อมมือไปบิดลูกบิดนั้นจู่ๆประตูก็ค่อยๆเปิดออกกลิ่นสาบผสมสารเคมีบางอย่างลอยเข้ามาปะทะหน้าเขาเอกเดินเข้าไปภายในห้องและค้นหาสวิตช์ไฟเมื่อเปิดไฟขึ้นเอกก็ได้พบกับโลงศพที่ตั้งอยู่กลางห้องและที่น่าตกใจมากกว่านั้นข้างๆโลงศพนั้นมีรูปของผู้หญิงคนหนึ่งวางไว้เขียนวันชาตะและมรณะทันใดนั้นประตูห้องเก็บของก็ปิดลงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะท่ามกลางความมืดเอกตัดสินใจเดินลงบันไดเพื่อไปดูให้แน่ใจและมีร่างสภาพไม่น่าอยู่ลุกมาบีบคอและทำปากกว้างชวนสยองออกไปจากบ้านหลังนี้ผมไม่ได้ทำอะไรให้ซะหน่อยเสียงผลักประตูอย่างสุดแรงของเอกทำให้ประตูเปิดออกแล้วเขาก็พบกับป้าปอรออยู่หน้าห้องเอกหนูเข้าไปในนั้นทำไมป้าต้องเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วล่ะป้าปอจึงเล่าประวัติของเจ้าของบ้านหลังนี้ว่าเดิมทีอยู่กันพ่อแม่ลูกพ่อกับแม่เขาเป็นคนฝรั่งมาสร้างครอบครัวที่นี่แต่ว่าโชคไม่ดีลูกชายวัย8 ขวบดันเล่นน้ำไม่ระวังจมน้ำที่หลังบ้านแต่พวกเขาก็ก้าวผ่านไปด้วยกันจนแก่จนเมื่อไม่นานนี้สามีเขาไปทำธุระ
ญาติที่บ้านเกิดเลยให้ภรรยาอยู่คนเดียว แล้วโจรมันบุกเข้ามาบ้าน แล้วก็ได้ฆ่าภรรยาของเจ้าของบ้าน สามีเข้ามาเจอก็ทำใจไม่ได้ จึงได้สั่งตู้แช่มาแช่ศพของภรรยา หลังจากที่ป้าปอเล่าจบก็เป็นเวลาเช้าตรู่มีรถหรูคันหนึ่งจอดหน้าบ้าน นั่นไง เจ้าของบ้านเขากลับมาแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูแลบ้านหลังนี้ ส่วนเรื่องค่าตอบแทน ผมจะให้จัดการให้ภายหลัง สามีเดินเข้าไปที่โลงศพของภรรยา ผมกลับมาแล้วที่รัก ชายชราน้ำตาคลอและจับไปที่โลงศพอย่างอ่อนโยน